สัญญาณแห่งพัฒนาการของผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี การพัฒนาจิตไม่ได้แปลว่าเราจะไม่หลุดแต่หมายถึงหลุดแล้วรู้แล้วไม่ซ้ำแล้วเข้าใจลึกขึ้นเมื่อเราเริ่มเห็นวงจรแห่งความคิดความรู้สึกและกิเลสที่วนซ้ำแล้วจิตเลือกที่จะวางไม่ไปต่อไม่เติมไฟนั่นคือพัฒนาการที่แท้จริงจิตเริ่มยิ้มได้แม้ในความทุกข์สงบนิ่งแม้กลางความวุ่นวายผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีคือผู้ที่ค่อยๆตื่นจากความหลงสู่ความว่างจากความว่างสู่ความรู้แจ้งและจากความรู้แจ้งสู่ความเมตตากรุณาที่แผ่ไพศาลไม่เลือกคนไม่เลือกเวลานี่คือสัญญาณของทางสายกลางที่แท้จริง